ระพุทธเจ้าท่านยังตรัสว่าถ้าพูดกันด้วยเรื่องที่ไม่ใช่ธรรมะแล้วไปนอนจะดีกว่าทั้งที่ตามธรรมดาก็ตรัสตำหนิตีเตียนในการนอนว่าเป็นของไม่สมควรเนี่ยไปนอนใช่มันก็ยังมีความว่างได้บ้างครับชนิดหนึ่งก็สบายดีคนก็ชอบนอนกันอยู่แต่จะมาเป็นความว่างหรือสุญญตานี่ไม่ได้มันคนละแบบไอ้ว่างสุญญตาที่หมายความว่าสติปัญญามันตัดหรือทำลายกับตัวกูของกูลงไปทีเดียวจึงจะเป็นสุญญตาจริงอยู่ในฌานสมาบัติไม่เกิดตัวกูของกูก็ยังไม่เรียกว่าสุญญตาเขาเรียกอย่างอื่นถ้าอาศัยสติสัมปชัญญะและปัญญาเป็นเครื่องมือทำจิตให้ว่างจากความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูอย่างนี้เรียกความว่างนี่ว่าสุญญตาได้ถ้าจิตชนิดนี้ที่เห็นความว่างชนิดนี้มันก็ว่างตามแบบของพระพุทธเจ้าไม่ใช่จิตว่างอย่างอันธพาล